เราจะออกไปกางเต็นท์กันที่สระบุรีค่ะ ฝนก็ทำท่าเหมือนว่าจะตกค่ะเราก็เลยต้องรีบกางเต็นท์ห้องน้ำเนี่ยคือดีงามมากเลยนะคะสะอาดมาแค่สระบุรีแต่ได้เห็นทะเลหมอกแบบนี้เลยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราพาไปกางเต็นท์กันนะคะแต่ตอนแรกนะคะมีแผนไว้ว่าจะตื่นตอนตี 5นะแต่ตื่นไม่ไหวจริงๆค่ะเพราะเมื่อคืนไปกินกับเพื่อนมากับดึกนะคะเราก็เลยตื่นมาตอน 9 โมงค่ะแล้วกว่าจะเก็บของทำอะไรนะคะตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงนะคะเราจะออกไปกางเต็นท์กันที่สระบุรีค่ะแต่เราจะ walk in เข้าไปนะเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูนะคะว่าเราจะไปที่ไหนโอเคไปเจอกันนะคะสระบุรีสรุปว่าเรารู้แล้วนะคะว่าเราจะไปไหนนะเราจะไปไร่ภูนับดาวนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเลยนะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะไร่ภูนับดาวเดี๋ยวลงไปเช็คอินกันเลยค่ะตอนนี้ดิก็เข้าไปเช็คอินนะคะจ่ายเงินแล้ว ใจเย็นไว้ ไปทางนู้นแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายวัว อุ้ยมีบัวเต็มเลยอ่ะเราได้พื้นที่กลางเต็นท์แล้วนะคะจากสำรวจอยู่นานนะคะ เราก็เลยเอาใกล้ๆง่ายๆกับทางลงรถนะคะ จะได้ไม่ต้องเข็นไปไกลนะ ส่วนบิ๊กก็ไปกางเท้าไว้ให้เรานะ เราก็รออยู่ในรถนะคะ เปิดแอร์เย็นเขาบอกว่าทำคนเดียวได้นะ ไม่ต้องลงไปช่วย ต้องสั่นนิดนึงนะคะหัวไปดูกันนะคะว่าเขาจะกางคนเดียวได้สำเร็จหรือเปล่าลุ้นโอ้ยโยกเลยกล้องโยกเลยเดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะล้มไหมอันนี้ยังไม่ทันได้กางอะไรเลยนะคะพักเหนื่อยแล้วนะตอนแรกก็นั่งกันอยู่ชิวๆกันค่ะแต่อยู่ดีๆนะคะฝนก็ทำท่าเหมือนว่าจะตกค่ะเราก็เลยต้องรีบกางเต็นท์กันก่อนนะเราไม่อยากให้พื้นเฉอะแฉะนะคะแล้วเราก็ต้องเอาของที่จะเปียกนะคะเก็บเข้าข้างในเต็นท์ด้วยเพราะว่ารถเราเอาไปจอดไว้แล้วนะแล้วเราก็มาดูทิศทางของเต็นท์กันค่ะเพื่อจะให้กันฝนได้ดีที่สุดนะต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนั้นเรารีบมากเลยนะคะทำอะไรไม่ถูกเลยฟ้าก็ร้องกดดันเรามาตลอดเลยค่ะคิดว่าตกแน่ๆเลยค่ะฟ้ามืดมารอบด้านเลย
กางทุกอย่างแบบเตรียมพร้อมแล้วก็อย่างแน่นหนาเลยค่ะ แล้วสุดท้ายตกมานิดเดียวค่ะ แดดจ้าเลยค่ะ เราก็เลยพักกินข้าวกันก่อนค่ะ วันนี้เราอยากนั่งกันแบบชิลๆนะคะ กินอะไรกันแบบง่ายๆนะ เราก็เลยซื้อข้าวกล่องมากินกันค่ะ ต้องอุ่นไหมของพี่ เป็นกะเพราคลุกเลยไหมล่ะ ไม่อุ่นก็ได้ไม่กินได้ แต่ถ้าไม่สุกมันเป็นแบบนี้เย็นดีนะ แล้วตกจะมีหมอก เราลืมบอกไปนะคะว่าเรามากันวันเดียวค่ะ เราก็เลยหาของกินง่ายๆนะคะ ระหว่างทางนะเราได้ซื้อข้าวกล่องมานะคะ แล้วเราก็เลยเอามาอุ่นกินนะ แล้วก็เป็นข้าวโพดที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ว่ามัน กัดเนื้อ เดี๋ยวกินอันเดียวจะง่ายปะไม่กล้ากดแรงกลัวมันคว้าเฮ้ย น่ากดข้างนี้ ไม่เข้าว่ะ แน่นเลยครับอร่อย อร่อยไหม ใส่อะไรบ้างเนื้ออย่างเดียวเลยเหรอ เนยข้าวโพดมันเห็นเนยอยู่ก้อนนึงนะคะถึงข้าวโพดหมูว่าหวาน ถ้าที่จะตกแล้วอะ และตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ชิลสุดๆไปเลย ตื่นมาตอนเช้าเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ เรามาแค่สระบุรี แต่ได้เห็นทะเลหมอกแบบนี้เลย อากาศดีมากเลยค่ะ เสร็จแล้วขอบคุณนันละ เหมือนทำเองปะ อาหารเช้าก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เมนูข้าวกล่องเหมือนเดิมเลยนะ อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ อร่อยกว่าเราทำด้วยนะ เราเปิดดังเลยล่ะ พอสายๆเราก็เก็บของกลับบ้านกันนะคะ ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะ เราก็ได้พาเดินสำรวจลานกันนิดหน่อยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยคือดีงามมากเลยนะคะ สะอาดแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะ มีห้องน้ำหลายห้องเลยนะ อันนี้ก็เป็นส่วนห้องน้ำด้านในนะคะ ห้องน้ำอันนี้ก็สวยแล้วก็สะอาดเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีจุดล้างจานด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลานด้านในนะ และที่ไร่ภูนับดาวก็มีคาเฟ่ให้บริการด้วยค่ะ ก็กำลังปรับปรุงอยู่แต่สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะคะ เกือบลืมบอกไปค่ะ ที่นี่มีมินิมาร์ทด้วยนะคะ เผื่อถ้าใครอยากซื้อของใช้ของกิน ที่นี่มีเพียบเลยค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย